สวัสดีครับกลับมาพบกับอังโคแก๊กลุงกากเลือกเกมจากที่คลิปที่แล้วนะครับที่ลุงแนะนำเกมในเดือนมกราคมไปแล้วหวังว่าคอนเทนต์ลักษณะนี้ของลุงอาจจะถูกใจใครเขาบ้างนะครับเพราะก็มีคนมากดติดตามช่องลุงเพื่อรอแนะนำเกมใหม่กันอยู่พอสมควรลุงต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับลุงก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอยากดูลุงทำคลิปแนวนี้ต่อไหมแต่ด้วยระดับความหน้าด้านของลุงที่สูงพอสมควรลุงก็ยังจะลองทำต่อไปอีกเดือนนึงครับดังนั้นรอบนี้เป็นรอบที่2ที่ลุงจะมาแจ้งข่าวเกมใหม่ๆที่จะออกในเดือนกุมภาพันธ์นี้พูดขนาดนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องลุงก่อนรับชมสักนิดหนึ่งครับถ้ากดแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่าเดือนนี้มีเกมอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่บอกเลยทีเด็ดที่ทั่วโลกรอคอยอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละนะเกมแรกที่น่าสนใจในเดือนนี้ครับ Kingdom Come Deliverance 2หลายคนอาจจะเคยเล่น Kingdom Come Deliverance ในภาคแรกมาแล้วระยะห่างจากภาคแรกเนี่ยถึงภาค2 6 ปีเลยครับภาคแรกออกในปี 2018 พัฒนาโดย Warhorse Studio ตัวเกมเป็นแนวแอคชั่น RPG มุมมองบุคคลที่1ครับเล่นได้คนเดียวที่เน้นความสมจริงและมีฉากหลังอยู่ในอาณาจักรยุคกลางแห่งโบฮีเมียในศตวรรษที่15ซึ่งเป็นรัฐจักรวรรดิของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ตัวเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเฮนรี่สกาลิตคนธรรมดาที่ต้องไปทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาต้องอยู่ในวังวนของการล้างแค้นหักหลังและออกเดินทางเพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลก Open World นั่นหมายความว่าเราจะสามารถสำรวจเมืองหมู่บ้านและพื้นที่ต่างๆที่มีรายละเอียดมากมายระบบการต่อสู้ที่สมจริงเช่นถ้าเราเจอศัตรูแต่งตัวแบบใส่เกราะมาเต็มเลยนะคันในเราจะเอาดาบง่อยๆไปฟันใส่เกราะก็เหมือนกับกวักมือเรียกยมบาลแต่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเอาธนูไปยิงผ่านรูชุดเกราะมันแทนหรือยิงใส่เบ้าหน้าที่เปิดเกราะอยู่แทนนะครับแบบนี้มันก็ดูสมจริงอยู่นะอีกทั้งยังมีภารกิจหลากหลายให้ได้ทำครับเกมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการสำรวจโลกและความท้าทายที่มาพร้อมกับความจริงจังในเนื้อเรื่องดังนั้นหากคุณเป็นแฟนเกม RPG ที่มีรายละเอียดลึกซึ้งและต้องการสัมผัสชีวิตในยุคกลางอย่างแท้จริง Kingdom Come Deliverance 2 ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับตัวเกมลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และ PC ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ครับเกมต่อไปที่ลุงจะแนะนำจะเรียกว่าเป็นเกมเต้นก็คงไม่ถูกนักเพราะว่ามันเป็นลิฟต์กีตาร์แต่โดยรวมก็คือเกมกดตามจังหวะก็คือ Rhythm Game นั่นเองนะครับมีชื่อว่า Rift of the Necrodancer เกมอินดี้ที่พัฒนาโดย Brace Yourself Games เป็นเกมที่ผสมผสานระหว่างแนวโลกไลท์แล้วก็ Rhythm Game ครับโดยเกมนี้จะเป็นภาคเสริมของ Rift of the Necrodancer เราจะต้องต่อสู้กับศัตรูตามจังหวะเพลงที่มีความมันและมีชีวิตชีวาทุกครั้งที่เราเล่นเราจะได้สำรวจโลกที่แตกต่างกันพร้อมกับศัตรูและไอเทมใหม่ๆที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งแบบสุ่มนะครับสไตล์โลกไลท์นี่แหละมีความยากให้เลือกตั้งแต่ Easy Medium Hard แล้วก็ Impossible เรียกได้ว่านิ้วไม่ล็อกเราไม่เลิกกันเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีมินิเกมเล่นโยคะเพื่อฝึกจับจังหวะแล้วก็ยังมีบอสให้เราปราบด้วยนะซึ่งแต่ก่อนลุงเคยเล่นเกมแนวเนี้ยไม่ค่อยจะเจอเกมที่มีบอสให้ปราบเกมนี้ก็น่าสนใจมีบอสให้ปราบนะแต่เป็นเกมริทึมนะเกมนี้จะลงให้กับ PC นะครับโดยสามารถโหลดเดโมมาลองเล่นได้ก่อนเลยตัวเกมแจ้งวันวางจำหน่ายในวันที่5กุมภาพันธ์นี้และในสตรีมจะเป็นวันที่6กุมภาพันธ์ครับผมเกมต่อไปเป็นเกมอินดี้แนว Beat 'em up น่าสนใจมากเกมหนึ่งเลยครับสำหรับลุง Big Helmet Heroes เกมแอคชั่นตะลุยด่านในรูปแบบ Cinematic 3D พัฒนาโดย Exalted Studio ครับเราจะได้รับบทเป็นอัศวินหัวโตออกลุยไล่หัวศัตรูไปในฉากต่างๆซึ่งเรียกว่าเป็นอีกเกมที่ดูเรื้อนดูปั่นอุดมไปด้วยความสนุกและความฮาแน่ๆภารกิจของเราก็โคตรจะเข้าใจง่ายตามสไตล์อัศวินครับคือไปช่วยเจ้าหญิงที่ไม่ว่าเกมไหนก็จะต้องนั่งสวยๆรอให้โดนลักพาตัวแล้วก็ต้องเดือดร้อนใครสักคนให้ไปช่วยตลอดซึ่งนั่นก็คือเรานี่แหละสามารถที่จะโชว์หล่อฉายเดี่ยวหรือจะเฟี้ยวไปเป็นคู่ร่วมต่อสู้ไปด้วยกันกับเพื่อนก็ได้เราสามารถเลือกสไตล์การเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น The Warrior หรือนักรบที่ใช้ดาบและโล่ถือว่าเป็นสายสมดุลแล้วกันนะอันนี้ The Brute สายอาวุธ2มือประเภทเดินช้าแต่ฟันโหดเหมือนโกรธหมา The Rogue สายรอบเล่นเน้นสปีดเดี๋ยวนะลุงยังงงว่าฉากมันก็มีอยู่แค่เนี้ยตีอัดกันยับอย่างนี้มันจะรอบเล่นยังไงก่อนแต่เอาว่าสายนี้ใช้มีดสั้นคู่โจมตีรัวๆรวดเร็วและสุดท้ายครับ The Monk สายวรยุทธ์พลิ้วไหวดังสายน้ำแต่พระเกมนี้ใช้คาถาไม่ได้มามือเปล่าเหมือนเกมอื่นค
รที่คิดถึงเกมตะลุยด่านกับเกมน่ารักเกรียนเอาฮากับเพื่อนเหมือนเกม Castle Crashers เกมนี้น่าจะมอบประสบการณ์เดียวกันแต่ให้ภาพสวยกว่าตามยุคสมัยครับส่วนตัวลุงคิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากลุงขอใส่ไว้ในลิสต์ส่วนตัวก่อนละกันและตัวเกมจะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series Nintendo Switch และ PC ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ครับสำหรับคอเกมแนวซิมูเลชันหรือเกมแนววางแผนสร้างเมืองคงไม่มีใครไม่รู้จักแฟรนไชส์เกมสร้างเมืองระดับ Masterpiece ชิ้นนี้เลยครับ Sid Meier's Civilization 7 หรือที่เราเรียกกันว่า Civilization นั่นแหละกว่าภาคนี้จะออกก็ห่างจากภาค 6-8 ปีเลยทีเดียวเป็นเกมวางแผนสร้างเมืองสร้างอารยธรรมของตนเองพัฒนาเมืองและอารยธรรมผ่านยุคสมัยเรียกได้ว่าสร้างกันตั้งแต่ยุคฟาโรห์จนโผล่ไปอวกาศกันเลยมีการวางโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาเศรษฐกิจระบบการทูตและทำสงครามเราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้นำอารยธรรมอื่นๆหรือจะปฏิสนธิก็แล้วแต่ที่แน่ๆก็คือมีการทำสงครามเพื่อยึดครองดินแดนด้วยเช่นกันการวางกลยุทธ์ที่ดีจึงเป็นปัจจัยหลักในเกมนี้ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจการทหารและวัฒนธรรมภาคใหม่นี้ทางผู้สร้างก็ได้มีการพัฒนากราฟิกให้สวยงามมากกว่าเดิมรองรับระบบ HDR เพื่อความจัดจ้านในงานภาพก็ไม่งั้นเราก็จะสร้างออกมาหาพระแสงอะไรนะภาคนี้ได้มีการเพิ่มผู้นำในด้านต่างๆขึ้นมาด้วยครับเช่นผู้นำทางด้านศาสนาผู้นำทางปรัชญาหรือผู้นำด้านวิทยาศาสตร์และอื่นๆเข้ามาด้วยไม่ต้องถามเรื่องคำวิจารณ์เกมนี้แง่บวกมาโดยตลอดพร้อมทั้งรับรางวัลหลากหลายสาขาจากหลายเวทีมาละเกมนี้เราสามารถจะเล่นคนเดียวหรือจะสร้างเมืองแข่งกับคนอื่นก็ได้เช่นเคยสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ครับเป็นคอร์สแพลตฟอร์มมีภาษาให้เลือก12ภาษาแล้วก็เช่นเคยครับไม่เคยมีภาษาไทยครับโดยตัวเกมจะลงให้กับ PC PlayStation Xbox แล้วก็ Nintendo Switch วางจำหน่ายในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ขยับมาดูเกมที่มีงานภาพอนิเมะในรูปแบบ SD ก็คือหัวโตตัวเล็กนั่นแหละกราฟิกแบบพิกเซลอาร์ตกับเพลงประกอบไพเราะเร้าใจคือทั้งภาพและเพลงนี่อนิเมะจ๋าเลยนะกับเกม Phantom Breaker Battleground Ultimate หนึ่งในแฟรนไชส์เกม Phantom Breaker พัฒนาโดย Rocket Panda Games รอบนี้มาในรูปแบบเกม Action Beat'em Up ลุยแหลกแหกทุกด่านที่ตั้งอยู่ริมถนนเห็นเกมเหมือนเด็กๆเล่นแบบนี้แต่สร้างบน Unreal Engine 5 ซึ่งทำให้เกมเพลย์มีความไหลลื่นปื๊ดตัวเกมสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือจะเล่นช่วยกันกับเพื่อนลุยด่านพร้อมกัน4คนก็ได้ครับหรือจะออนไลน์พร้อมกัน8คนเลยก็ได้ทีนี้ไม่รู้แล้วใครเป็นใครแล้วเพราะว่ามันใส่กันนัวมั่วไปหมดแบบยับครับสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยเกมนี้จะลงให้กับทุกแพลตฟอร์มทั้ง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox Series Nintendo Switch และ PC ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้และบน PC Steam ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับมาอีกเกมครับกับสายเมะใครชื่นชอบ JRPG แบบอนิเมะเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจครับ The Legend of Heroes Trails Through Daybreak 2 หนึ่งในซีรีส์ The Legend of Heroes ที่เริ่มต้นจากเกม Dragon Slayer ในปี 1989 บนเครื่อง NEC PC 8801 นู่นกันเลยจริงๆเครื่องนี้ลุงก็ไม่ทันหรอกแต่ในภายหลังก็มีการพอร์ตมาลงเครื่องเกมที่เรารู้จักกันครับเช่น PC Engine Mega Drive หรือ Super Famicom อันนี้ลุงทันเกมนี้พัฒนาโดย Nihon Falcom จนภายหลังค่อยๆกลายมาใช้ชื่อ Trails แทนนะครับเป็นตระกูล Trails แต่คนละ Trail กับตระกูล Tales of นะชื่อมันจะคล้ายๆกันแต่คนละเกมอย่าจำผิดล่ะโดยในภาคนี้จะเป็นภาคต่อจาก Trails Through Daybreak ภาคก่อนที่ออกมาในปี 2021 เนื้อเรื่องจะพูดถึงเมืองคาลวาร์ดที่ได้รับสันติสุขกลับคืนจากแก๊งมาเฟียที่มีนามว่าอัลมาตาในภาคที่แล้วแต่สันติสุขมักจะอยู่ได้ไม่นานจนกระทั่งเกิดเหตุฆาตกรรมที่มีเงื่อนงำเกี่ยวข้องกับอสูรสีแดงลึกลับทำให้เราที่รับบทเป็นแวนอาร์คไลท์นักล่าปีศาจต้องออกลงอีกครั้งตัวเกมเป็นแอคชั่น RPG เล่นคนเดียวสไตล์ภาพอนิเมะจ๋าๆเลยระบบการเล่นของเกมจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างการใส่คำสั่งต่อสู้แบบ Command Battle แบบ Turn Based นะครับเข้ากับระบบ Field Battle ก็ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึง Final 7 Remake นั่นแหละคล้ายๆกันแต่จะมีระบบคอมโบพิเศษที่มีชื่อว่า Cross Chain และก็ Exchange ซึ่งระบบการต่อสู้นี้จะทำให้เราโจมตีโหดๆได้เลยถ้าเราใช้ผสมผสานด้วยกันอย่างเรียบเนียนใครสนใจเกม JRPG สายเมะภาพสวยแบบสไตล์อนิเมะลองไปหาเล่นดูได้ครับโดยตัวเกมจะลงให้กับ PS4 PS5 PC แล้วก็ Nintendo Switch ในวันวาเลนไทน์ที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ครับเปลี่ยนอารมณ์จากเกมเมะมาดูเกมจริงจังกันบ้างครับ Avowed เกมแอคชั่น RPG Fantasy
เป็นเกมเล่นคนเดียวในมุมมองบุคคลที่ 1ที่ถูกพัฒนาโดย Obsidian Entertainment โดยเราเนี่ยจะรับบทเป็นทูตของเอเดียดินแดนที่ห่างไกลที่ถูกส่งมาสืบข่าวเรื่องโรคระบาดที่แพร่ไปสู่เกาะลึกลับที่มีนามว่า Living Land ซึ่งเกาะนี้เต็มไปด้วยอันตรายปริศนาผืนป่าที่ยังไม่มีใครค้นพบและก็มีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโดยเราต้องค้นหาความลึกลับตั้งแต่ครั้งโบราณกาลที่อาจจะทำลายทุกสิ่งและปกป้องเขตแดนลึกลับนี้จากกองกำลังที่ต้องการจะทำลายเกาะแห่งนี้ระบบการต่อสู้จะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง Melee and Magic นั่นก็คือการสู้ด้วยอาวุธระยะประชิดแล้วก็สู้ระยะไกลไม่ว่าจะเป็นใช้คาถานะครับหรือว่าใช้ธนูก็แล้วแต่ใครสนใจก็สามารถพรีออเดอร์ได้แล้ววันนี้และถ้าใครจัดชุด Premium Edition ก็จะได้รับตัวเกมสิทธิ์ในการเล่นเกมก่อนใคร5วันนะครับก็คือ Early Access นั่นเองสกินพรีเมียมอีก2ชุดและสิทธิ์เข้าถึงหนังสือรวมงานภาพและซาวด์แทร็กดิจิตอลของ Avowed จะลงให้กับ Xbox Series และก็ PC ครับส่วนใครอยากจะประหยัดนะก็ไปเล่นใน PC Game Pass ได้เช่นกันแต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะไม่ใช่พรีเมียมครับโดยจะวางจำหน่ายในวันที่18กุมภาพันธ์นี้ครับและก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายของเดือนที่ทุกคนรอคอยลุงเองคอยจนห้อยย้อยไปหมดแล้วสิ้นสุดการรอคอยกันที่เดือนนี้แหละ Monster Hunter Wilds ลุงว่าลุงเนี่ยไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรกันแล้วมั้งชาวบ้านรอกันทั่วโลกเกมแอคชั่น RPG ที่หนักไปทางแอคชั่นด้วยอาวุธ14ชนิดความบันเทิงของเกมนี้คือการช่วยกันล่ามอนครับเอาชิ้นส่วนมาตีอาวุธแล้วก็ชุดเกราะหาเครื่องประดับเพชรต่างๆเพื่อบิวสกิลแต่ละสายให้เหมาะกับอาวุธที่ตัวเองถนัดส่วนในแง่ระบบการเล่นที่ลุงได้ลองมาแล้วในตอนเบต้าเทสรอบแรกต้องยอมรับว่ารอบนี้ระบบการเล่นยกระดับขึ้นเยอะไม่ว่าจะเป็นสกิลของอาวุธที่มีเพิ่มขึ้นการตีมอนตอนที่ยังขี่ไก่การปักเต็นท์ค้างแรมในกลางทางแล้วก็อีกสารพัดที่จะบรรยายตอนนี้ก็ไม่หมดสิ่งที่เปลี่ยนไปในภาคนี้ที่เด่นชัดที่สุดคือเรื่องของแผนที่เป็น Wide Area กึ่ง Open World กว้างแบบไม่สามารถเดินเท้าไหวนะครับต้องมีไก่น้อยคอยให้เราขี่เพื่อบี้มอนตอนที่ออกเบต้าเนี่ยหลายๆคนที่เล่นบน PC ประสบปัญหาชีวิตอย่างหนักถ้าสเปคคอมไม่ถึงจริงนะภาพนี่เหมือนเด็กประถมปั้นดินน้ำมันมาให้เล่นเลยเละเป็นโจ๊กลุงเชื่อว่าแคปคอมเองน่าจะได้รับฟีดแบ็กไปเยอะพอสมควรสำหรับเบต้าที่ผ่านมาแล้วล่าสุดก่อนเกมจะออกก็น่าจะเป็นการทดสอบเบต้าครั้งสุดท้ายโดยจะปล่อยเบต้าเนี่ยอีก2รอบนะครับคือในวันที่ 7-10 กุมภาแล้วก็ 14-17 กุมภานี้โดยคนที่เล่นเบต้าไปรอบแรกสามารถจะนำข้อมูลตัวละครในการเทสรอบแรกเนี่ยมาใช้กับรอบ2ได้และใครที่เข้ามาเทสเบต้าก็จะได้พวงกุญแจชามกับชุดไอเทมเริ่มต้นซึ่งสามารถนำไปรีดีมในเกมตัวเต็มได้ด้วยนะบอกตรงๆลุงไม่นึกว่าจะมีเบต้าอีกลุงลบตัวเบต้าทิ้งไปแล้วแต่ยังไงก็ต้องโหลดมาเพื่อไลฟ์ให้พวกเราดูใหม่อีกรอบแล้วนะใครอยากดูว่าภาคนี้เป็นยังไงก่อนเบต้ารอบที่2และเกมตัวเต็มจะเข้าเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ในช่องของลุงเลยลุงไลฟ์ไว้แล้วรอบแรกต้องบอกว่าลุงเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกมมอนทันเล่นตั้งแต่ภาคแรกบน PS2 นะ PS2 เล่นแบบมันคือเกมอะไรวะเล่นไงวะไม่รู้ระบบอะไรเลยนะครับสมัยก่อนมันไม่มีแหล่งข้อมูลเหมือนสมัยนี้แต่ไม่ว่าเกมมันจะลงเครื่องไหนลุงก็ตามไปซื้อเครื่องนั้นมาเล่นบางเครื่องเนี่ยซื้อมาเพื่อเล่นแต่มอนฮันก็ยังต้องทำเลยนะรักขนาดนั้นดังนั้นนี่เป็นเครื่องการันตีว่าลุงไม่มีวันพลาดที่จะเล่นอีก1เกมที่เป็นเกมลูกรักของลุงอย่างมอนฮันแน่นอนและสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลุงตั้งตารอภาคนี้เป็นพิเศษเพราะเป็นภาคแรกจริงๆตั้งแต่มีมอนฮันมาเลยนะมันสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้นี่คือความสุดยอดของการเล่นมอนฮันแล้วครับเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเจอนักล่าจากทุกแพลตฟอร์มเล่นกับเพื่อนๆได้แบบไร้ข้อจำกัดของแพลตฟอร์มเข้ามาเกี่ยวข้องหรือต้องไปตามซื้อเครื่องเกมที่เกมนี้มันไปลงให้สิ้นสุดความเจ็บปวดในการซื้อเครื่องเพื่อไล่ตามมอนฮันสักทีตัวเกมครับลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และ PC ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ลุงพรีออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเจอนะครับผมเจอกับลุงได้ในมอนฮันไวครับขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ครับรู้สึกยังไงกับคอนเทนต์ที่ลุงมาแจ้งเกมออกใหม่แบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ลุงทราบหน่อยนะครับลุงจะได้นำไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปอีกแล้วก็ที่จะบอกก่อนจากกันก็คือ
ลุงจะพยายามทำวิดีโอที่น่าสนใจเกี่ยวกับมอนฮันต์ไวล์เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องลุงไว้นะจะได้ไม่พลาดเวลาลุงออกคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ลุงขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย